วิธีสมัคร Twitter เรามาดูขั้นตอนแบบง่ายๆล่าสุดกันได้เลยครับเริ่มต้นนะครับให้เข้าไปที่ Play Store ในมือถือนะครับเข้ามาแล้วนะครับมากดช่องค้นหาตรงนี้และพิมพ์ X พิมพ์แบบนี้เข้าไปเลยนะครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่มค้นหานะครับเสร็จแล้วจะมี Twitter เวอร์ชันใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดติดตั้งตรงนี้ได้เลยครับขั้นตอนนี้นะครับก็รอการติดตั้งลงในมือถือสักครู่นะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเรากดเปิดได้เลยครับกดเข้าไปเลยครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับมาสู่ในหน้านี้จะเป็นการเริ่มต้นสมัคร Twitter แล้วนะครับการสมัคร Twitter เราสามารถทำได้อยู่2แบบนะครับแบบที่1ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ต้องการสมัคร Twitter โดยใช้เบอร์โทรนะครับก็สามารถมากดเลือกดำเนินการต่อด้วย Google เพื่อใช้อีเมลในการสมัคร Twitter ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สะดวกในการใช้เบอร์โทรนะครับก็ให้มากดแบบที่2สร้างบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับทั้ง2แบบนี้นะครับขั้นตอนในการสมัครมันจะคล้ายๆกันนะครับเพียงแค่ถ้าเราเลือกเป็นเบอร์โทรเราจะต้องยืนยันตัวตนผ่านเบอร์โทรในการสมัคร Twitter นะครับอาจจะตัวอย่างนะครับผมใช้แบบที่1ใช้บัญชี Google หรือว่า Gmail ในการสมัครแล้วกันนะครับให้มากดดำเนินการต่อด้วย Google ตรงนี้เลยนะครับเมื่อกดมาแล้วนะครับหน้าต่อไปให้เราเลือก Gmail ที่จะใช้ในการสมัคร Twitter นะครับมันก็จะมี Gmail ที่อยู่ในมือถือเนาะเพื่อนๆนะครับสามารถกดเลือกจากตรงนี้ได้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเพิ่มเมลใหม่ก็ให้มากดเพิ่มบัญชีอื่นตรงนี้ได้นะครับจากตัวอย่างนะครับผมเลือกไปที่เมลที่มีอยู่แล้วแล้วกันเนาะเมลนี้นะครับเมื่อกดเลือกมาแล้วนะครับหน้าต่อไปให้เราเลือกภาษาที่ต้องการใช้งานใน Twitter นะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดถัดไปหน้าต่อไปให้มากดในช่องวันเกิดตรงนี้และเลื่อนปรับวันเกิดปรับเดือนเกิดและปรับปีค.ศ.เกิดของเพื่อนๆให้ตรงนะครับเมื่อวันเดือนปีตรงแล้วนะครับให้เรากดถัดไปหน้าต่อไปนะครับถ้าเรากดติ๊กเลือกในช่องนี้ Twitter นะครับอาจจะมีการเก็บข้อมูลของเราเพื่อใช้ในการปรับแต่งเนื้อหาใน Twitter ให้กับเรานะครับและอาจจะมีการเก็บข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับถ้าเพื่อนๆต้องการนะครับก็สามารถกดติ๊กถูกในหน้านี้ได้แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบความเป็นส่วนตัวในหน้านี้นะครับก็ให้กดติ๊กถูกออกก็สามารถทำได้นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับให้เรากดถัดไปตรงนี้ได้เลยครับหน้าต่อไปนะครับจะเป็นการตั้งยูสเนมหรือว่าชื่อผู้ใช้ใน Twitter ในหน้านี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปนะครับและลบชื่อเดิมออกเสร็จแล้วนะครับให้ป้อนชื่อใหม่ที่เราต้องการเข้าไปได้นะครับโดยที่ชื่อที่ป้อนนะครับจะต้องมีความยาวที่เพียงพอและไม่ซ้ำกับผู้อื่นถ้าตั้งไม่ได้นะครับมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ตัวเลขก็สามารถทำได้นะครับถ้าชื่อนะครับมันขึ้นเครื่องหมายเช็คถูกแบบนี้นะครับก็แปลว่าชื่อนี้เราสามารถตั้งเป็นชื่อผู้ใช้ใน Twitter ได้ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบชื่อนี้แล้วให้กดถัดไปได้เลยครับในหน้าต่อไปนะครับรับรองความถูกต้องให้เพื่อนๆนะครับมากดปุ่มนี้เพื่อยืนยันการใช้งานนะครับเสร็จแล้วก็จะมีให้เราเลือกวัตถุที่เหมือนกันนะครับในหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะว่าในกรอบสี่เหลี่ยมของช้อยที่มีให้เลือกนะครับมีข้อไหนที่มีวัตถุเหมือนกันนะครับก็สามารถกดเลือกได้เลยครับจากตัวอย่างนะครับของผมเป็นตัวนี้นะครับมันมีวัตถุที่เหมือนกันนะครับแบบนี้เราก็กดเลือกได้เลยนะครับเสร็จแล้วจะขึ้นเครื่องหมายเช็คถูกแบบนี้นะครับหน้าต่อไปนะครับให้เรากดดำเนินการต่อตรงนี้เลยเสร็จแล้วนะครับ Twitter จะขออนุญาตเข้าถึงรายชื่อติดต่อตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะกดอนุญาตหรือว่าไม่อนุญาตก็สามารถทำได้นะครับถ้าเรากดไม่อนุญาตนะครับในหน้าต่อไปให้กดไม่ใช่ตอนนี้ตรงนี้เลยหน้าต่อไปนะครับให้เลือกติดตามผู้ใช้ใน Twitter อย่างน้อยนะครับ1บัญชีก็กดติดตามคนที่เราชอบได้เลยนะครับเสร็จแล้วให้กดต่อไปหน้าต่อไปนะครับเราก็จะสามารถเข้าใช้งาน Twitter ได้แล้วนะครับก็แปลว่าตอนนี้เราสมัครบัญชี Twitter เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมากดรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับจะมีข้อมูล Twitter ของเราขึ้นอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนะครับสามารถกดไปที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ได้มันจะเข้ามาหน้าโปรไฟล์ Twitter ของเรานะครับเมื่อเข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วนะครับจะกดไปที่รูปภาพตรงนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วกดแก้ไขตรงนี้เลยและกดเลือกจากรูปภาพที่มีอยู่แล้วต่อไปนะครับ Twitter จะขออนุญาตเข้าถึงรูปภาพในมือถือของเรานะครับจากตัวอย่างนะครับผมกดอนุญาตแล้วกันเนาะ
เสร็จแล้วนะครับก็จะมีให้เราเลือกรูปภาพเป็นภาพในมือถือของเรานะครับเพื่อนๆสามารถเลือกรูปภาพนะครับเพื่อไปตั้งเป็นภาพโปรไฟล์ใน Twitter ได้นะครับจากตัวอย่างนะครับเป็นภาพนี้แล้วกันเนาะเลือกเสร็จแล้วนะครับก็ปรับมุมปรับตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดใช้หน้าต่อไปนะครับเราสามารถใช้รูปภาพโปรไฟล์ที่เราตั้งนี้นะครับนำไปโพสต์บน Twitter ได้นะครับถ้าเพื่อนๆจะโพสต์นะครับก็สามารถกดโพสต์ตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าจะไม่โพสต์นะครับก็ให้กดไม่ใช่ตอนนี้จากตัวอย่างนะครับกดไม่ใช่ตอนนี้แล้วกันเนาะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รูปภาพโปรไฟล์ใน Twitter แล้วนะครับต่อไปนะครับให้เพื่อนๆมากดแก้ไขข้อมูลส่วนตัวตรงนี้เลยครับในหน้านี้นะครับเราก็สามารถใส่ข้อมูลส่วนตัวใน Twitter ของเราได้นะครับอาจจะตัวอย่างนะครับกดไปที่ชื่อตรงนี้แล้วกันเนาะเสร็จแล้วนะครับก็ลบชื่อเดิมออกและตั้งชื่อ Twitter ใหม่ตามที่ต้องการได้เลยนะครับเมื่อป้อนข้อมูลเสร็จแล้วนะครับให้กดบันทึกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ชื่อใน Twitter ตามที่เราชอบแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆสามารถกดแก้ไขข้อมูลส่วนตัวตรงนี้เพื่อใส่ข้อมูลที่เราต้องการเข้าไปในบัญชี Twitter ได้นะครับรวมไปถึงนะครับเพื่อนๆสามารถทำตามคำแนะนำของ Twitter ในส่วนนี้ได้ก็จะทำให้บัญชี Twitter ของเพื่อนๆนะครับมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสมัคร Twitter แล้วเพื่อนๆนะครับก็สามารถนำ Twitter ของเพื่อนๆไปใช้งานตามความต้องการของเพื่อนๆได้เลยนะครับโอเคครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการสมัคร Twitter แบบง่ายๆในมือถือนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ